Welcome back to my channel นะคะบล็อกกับยีนบัว วันนี้เราจะพาทุกคนไป Fish Market กันนะคะเย้เย้อาเบิร์ดจ้ะทำมากเดี๋ยวเด็ดแป๊บนึงนะ คืออะไรไหมเอามากิน น้ำอยู่ตรงนี้ ก็ตอนนี้เรากำลังรอรถเมย์อยู่เดี๋ยวรอเพื่อนมาจอยอีกคนนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปพร้อมกันก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Fish Market เลยนะคะไปดูว่าเราจะไปกินอะไรไปพาทุกคนไปดูอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยงงตอนนี้เราลงบัสมาแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเดินไป Fish Market ประมาณ 800 ถึง 900 เมตรนะคะไม่ไกลอันนี้เพื่อนเราที่มาใหม่มาจอยตอนนี้เรากำลังสั่งทาโกยากิกันนะคะทุกคนเราสั่งเป็นมันมีอะไรบ้างนะมันมีกุ้งแล้วก็มีหมึกนะคะเราสั่งเป็นรวมมิกซ์ใช่มีชีสด้วยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูคือมันน่ากินมากทุกคนแล้วมันสดๆเลยออกมาจากทะเลแล้วมาอยู่ในเตาเลยเย้เราได้มาแล้วนะคะทุกคนทาโกยากิของเราอันนี้มีกี่ชิ้นคะทุกคน8ครับ8เนาะแต่เรากินกัน3คน อันนี้14 ดอลนะคะ ไม่ได้แพงมากถือว่าไม่ได้แพงมากเนาะเดี๋ยวเรากินคู่กับปลาหมึกโอเคเรากินคู่กับปลาหมึกเราจะมีไปสั่ง lobster ด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนี่เป็นเมนูนะคะเราจะเอาสิ่งนี้เราจะมากิน lobster ร้านนี้คือแบบดื้อมากตอนนี้กำลังรอคิวอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะส่งบุคคลนี้ไปสั่งอาหารนะคะและแกจ่ายเลยนะส่วนเรากับแก้มพีชจะไม่จ่ายใช่ไหมเราจะไม่จ่ายหันคืออะไรหันอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องมีหน้าที่มากินคิวที่821ตอนนี้อยู่ที่200ตอนนี้อยู่ที่200นี่นะคะทุกคนเน้นเนื้อจานไม่ดีซอสอร่อยมากซอสอร่อยมากแล้วก็กรอบอร่อยตอนนี้มันวุ่นวายมากเว้ยคนเยอะมากสั่งบ็อกซ์นี้มานะคะทุกคนในราคา98ดอลโอเคทุกคนมาอันบ็อกซ์กันมาเริ่มเย่อาเปิดจ้ะผิดด้านเนาะผิดด้านอุ้ยอันนี้โฟทูไม่จริงโกหกไม่จริงใหญ่มากบล็อกนี้เรามีไมค์มาด้วยนะจ๊ะจริงๆอ่ะเรามีตั้งนานแล้วแต่เราไม่เคยใช้เลยเพราะเราใช้ไม่เป็นแต่วันนี้เรามีแล้วทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างจะได้ยินแต่เสียงเราเท่านั้นนะจ๊ะสิ่งแรกที่เราจะเริ่มคือพิชิตก่อนนะจ๊ะเพราะมันง่ายสุดอันนี้ก็คือกินเสร็จแล้วอร่อยอันนี้เป็นคาราเมลก็คือปลาหมึกปะใช่ไม่ใช่ปลาหมึกนุ่มมากข้างในอ่ะเราต้องกินแบบแกงผีด้วยวะเพื่อนคือกินแบบพูดดีมากเราเรียกกันนะพูดอะไรกันนะครับผมออนซอฟก็คือกินพูดดีอ่ะแล้วเราจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเหมือนตลาดสดมหาชัยเราตอนแรกอ่ะคุยกันไว้กับยูว่าจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจริงๆจะเอามากินกับนี้เลยแต่ว่าลืมคือโต๊ะตรงเนี้ยมันไม่ใช่โต๊ะในร้านนะในตลาดอ่ะมันจะมีร้านเยอะมากๆเว้ยแล้วคราวเนี้ยเราก็ไปซื้อจากในร้านมาแล้วก็มานั่งกินตรงนี้เนาะตรงนี้จะคือใครจะมานั่งก็ได้ตรงเนี้ยแต่ว่าตอนนี้คนมันเยอะมากแล้วก็มันก็จะมีนกตัวนกที่มันกวนคนอีนกขาวๆที่เราเกลียดมากปากมันแหลมแล้วมันน่ากลัวมากเว้ยเดี๋ยวทุกคนจะเห็นมันบินเนี่ยอยู่บนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมันจะมาแย่งของมนุษย์กินอันนี้เป็นที่เขาคลุกมาแล้วอันนี้จะเป็นออยสเตอร์คลุกกับอันนี้จะเป็นเบคอนที่อร่อยมากเจมจนเวอร์มันรสชาติเค็มๆนัวๆเค็มๆนัวๆบอกไม่ถูกแต่โซเดียมเยอะอยู่นี่นะจ๊ะออยสเตอร์ที่ใหญ่มากรู้สึกว่าพอมันคลุกแล้วอะรสชาติเหมือนหอยนางรมไม่ใช่เหมือนหอยแครงดีเนื้อ lobster คือฉ่ำทุกคนดูเนื้อฉ่ำมาก
เพื่อนเราบอกว่าถ้ามาวันหลังอ่ะอย่าลืมพกมีดมา เพราะมีดกับซ่อมนี่เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันเหมือนมีไว้ประดับอ่ะ เพราะเพื่อนเราแบบตัดแบบอย่างเงี้ยไม่ขาดเลย1เลยนะพกมีด2น้ำจิ้มซีฟู้ดช่ำ สำคัญ แป้งล้วน ทุกคนอิ่มไหม อิ่มมาก สุดๆนี่เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถวันนี้ก็คืออากาศดีมากเหมาะกับการออกมาเดินเล่นมาแบบจิบกาแฟไปคาเฟ่อะไรเงี้ยอากาศแบบไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปเนี่ยกำลังอากาศกำลังดี เป็นวันที่ดีนะคะวันนี้ออกมาข้างนอกรู้สึกว่าร่างกายเฟรชมากๆหลังจากที่อยู่แต่ไปทำงานกลับบ้านไปเรียนอะไรเงี้ยไม่ได้ออกมาชิลอย่างเงี้ยทุกคนเห็นกันผิดปกติบนเสื้อของเราหรือไม่ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมก็ใส่เสื้อกลับด้านทุกคน แล้วก็คือตั้งนานตั้งแต่เช้าก็ไม่ทักกูตอนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วงงมาก คิดว่ามันใช่ปะวะไม่แน่ใจ เราจะพาทุกคนไปนั่งพายคายักกันนะจ๊ะนี่จ้าพายคายักบนบกจ้าทุกคนดูตรงนั้น อันนี้เหมือนวิวสะพานพระราม9เวอร์เฮ้ยทุกคนเขาตกปลาว่ะคนเขาตกปลา ที่เธอกินหรอว่าเหมือนหอยแครงเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าใครมาซิดนีย์แล้วอยากตกปลานะคะทุกคนสามารถมาตกปลาได้นะ แต่ว่าต้องมีไอใบลายเส้นนั้นน่ะแล้วก็จะมาตกปลาได้แบบแรนดอมอะไรอย่างนี้เลย ดูอันนี้คนตกปลาเยอะมากนี่ก็จะเป็นที่เขาจะสร้างเป็น fish market อันใหม่นะคะ ซึ่งนานมาแล้วก็ยังไม่เสร็จสักทีแล้วอันนี้คือทำอะไรกันอะ อมเลย จริงปะ ใช่ดูดิเหมือน จริงปะทุกคนมันคือ ไม่ใช่ละชะอมเหรอ ชะอมอ่ะแต่ยอดเหมือนกระดิ่ง เอ้ยกระถินเว้ยกระถิน เดี๋ยวเด็ดแป๊บนึงนะ คืออะไรไหมเอามากิน ไม่น้ำก็ถือว่ามี อ๋อแล้วน้ำพริกเผา น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาหนึ่ง ข้างหน้ามันมียีน ตอนนี้เรามาอยู่ในร้าน Asian Grocery นะคะ เราจะมาซื้อของกินกันตอนเย็นเนาะเราซื้อหวังเราจีมาด้วยทุกคนอันนี้อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยกินนะคะ ชื่อหวังเราจีอร่อยแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะชอบลองของวันนี้นะคะ วันนี้เราพาทุกคนไปที่ Fish Market ที่เรายังไม่เคยพาทุกคนไป ซึ่งวันนี้คนเยอะมาก ถ้าใครจะไปเสาร์อาทิตย์ก็ระวังด้วย หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ วันนี้บล็อกวันนี้ของเราเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ